สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food บายชยาค่ะคลิปนี้แจ็คมาชวนทำเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มแบบใส่ถ้วยฟอยล์ค่ะเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มสูตรนี้เนื้อนุ่มละมุนอร่อยจะทำทานเองหรือว่าจะทำเป็นของขวัญของฝากหรือจะทำเป็นอาชีพเพื่อสร้างรายได้ก็สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านค่ะอัตราส่วนและปริมาณส่วนผสมกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยนะคะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะเริ่มแรกเรามาเปิดเตาวอร์มไฟกันก่อนค่ะวันนี้จะอบด้วยอุณหภูมิ165องศาจากก็จะวอร์มไฟไว้ที่170องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงตอนที่เราเปิดปิดเตาค่ะเนื้อเค้กช็อกโกแลตที่ใช้ในวันนี้จะเป็นสูตรชิฟฟ่อนค่ะดังนั้นเราจะมาทำการแยกไข่ก่อนค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2นะคะจำนวน3ฟองแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันค่ะอย่าลืมเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่นะคะเค้กจะได้ไม่คาวและเวลาตีไข่ขาวก็จะได้ตีขึ้นง่ายด้วยค่ะจากนั้นเราไปทำส่วนผสมของไข่แดงก่อนค่ะใส่น้ำตาลทรายและเกลือลงไปในไข่แดงตามด้วยน้ำมันพืชค่ะหรือจะใช้เป็นน้ำมันคาโนล่าหรือว่าน้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะแต่ไม่แนะนำให้ใช้น้ำมันปาล์มนะคะจากนั้นใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะใส่ส่วนผสมเสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะจากนั้นเราจะใส่แป้งค่ะส่วนผสมของแป้งก็จะมีผงโกโก้แป้งเค้กนมผงและเบกกิ้งโซดาค่ะใส่ส่วนผสมทั้ง4อย่างรวมกันแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะจากนั้นนำแป้งที่ได้ไปร่อนใส่ในส่วนผสมของไข่แดงค่ะเทแป้งผ่านกระชอนร่อนแป้งค่ะจากนั้นก็ร่อนลงไปในส่วนผสมของไข่แดงค่ะเสร็จแล้วใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันด้วยความเร็วค่ะคนส่วนผสมจนเข้ากันดีและไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะจากนั้นก็ให้เราพักส่วนผสมของไข่แดงไว้ก่อนค่ะต่อไปเราจะมาตีไข่ขาวค่ะไข่ขาวเบอร์2จำนวน3ฟองตีให้ขึ้นฟองหยาบเล็กน้อยจากนั้นใส่ครีมออฟทาท่าค่ะหากไม่มีครีมออฟทาท่าสามารถใช้น้ำมะนาวหรือว่าน้ำส้มสายชูแทนได้ค่ะในขั้นตอนนี้ให้เราตีด้วยความเร็วระดับปานกลางนะคะจากนั้นให้ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะน้ำตาลทรายให้เราแบ่งใส่จำนวน3ครั้งนะคะเคล็ดลับในการตีไข่ขาวให้ขึ้นง่ายนอกจากการใช้ไข่สดใหม่แล้วในขั้นตอนการแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกันต้องระวังอย่าให้มีไข่แดงติดมาในไข่ขาวค่ะหลังจากใส่น้ำตาลทรายไปจนหมดแล้วก็ให้เราตีต่อด้วยความเร็วระดับปานกลางจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลและตั้งยอดปานกลางประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะหลังจากนั้นก็ให้เราตีด้วยความเร็วต่ำประมาณ30วิเพื่อตัดอากาศค่ะต่อไปให้เรานำไข่ขาวที่ตีได้ไปผสมกับส่วนผสมของไข่แดงค่ะโดยเราจะแบ่งใส่ไข่ขาวทั้งหมด3ครั้งค่ะวิธีการคนตะล่อมส่วนผสมของไข่แดงและไข่ขาวก็ให้เราคนตะล่อมด้วยความเบามือแต่ไม่ควรผสมนานค่ะอาจจะทำให้เค้กยุบได้ค่ะหากใครอยากใส่กลิ่นวานิลลาหรือว่ากลิ่นช็อกโกแลตเพื่อเพิ่มความหอมก็สามารถใส่ได้นะคะแต่ว่าในสูตรวันนี้แจ็คไม่ได้ใส่ค่ะถ้าคนตะล่อมด้วยตะกร้อมือแล้วยังไม่เข้ากันดีก็สามารถใช้ไม้พายช่วยคนตะล่อมได้ค่ะเสร็จแล้วนำส่วนผสมที่ได้ไปเทใส่ถ้วยฟอยล์ค่ะวันนี้จะใช้เป็นถ้วยฟอยล์ขนาด150 ml นะคะในคลิปนี้จะใส่น้ำหนักอยู่ที่45กรัมต่อถ้วยค่ะจะได้ทั้งหมด9ถ้วยหรือเพื่อนๆจะใส่ที่น้ำหนัก40กรัมก็ได้ค่ะก็จะได้ประมาณ10ถ้วยค่ะก่อนนำเข้าอบให้เราเคาะเบาๆ 2-3 ครั้งเพื่อไล่อากาศค่ะจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ165องศานะคะใช้เป็นไฟบนล่างค่ะจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ18นาทีค่ะหลังจากเค้กสุกแล้วนะคะเราก็จะนำออกจากเตาเคาะเบาๆ 2-3 ครั้งเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวค่ะจากนั้นก็พักเขาไว้ให้เย็นค่ะคลิปนี้แจ็คใส่ส่วนผสม45กรัมต่อถ้วยนะคะพอสุกออกมาเค้กจะสูงไปนิดนึงค่ะหากว่าเพื่อนๆใช้ถ้วยขนาด150 ml เหมือนกันก็แนะนำให้ใช้ส่วนผสมที่ 38-40 กรัมจะพอดีมากกว่าค่ะต่อไปเรามาทำซอสหน้านิ่มค่ะให้ผสมแป้งข้าวโพดกับนมข้นจืดค่ะ
จากนั้นคนส่วนผสมของแป้งข้าวโพดและนมข้นจืดให้เข้ากันค่ะคนจนแป้งข้าวโพดละลายดีนะคะแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะจากนั้นค่ะเราจะมาเริ่มทำนะคะผสมน้ำเปล่ากับนมข้นจืดลงไปค่ะจากนั้นใส่น้ำตาลทรายตามด้วยผงโกโก้และผงวุ้นค่ะเสร็จแล้วให้เราเปิดไฟค่ะจะใช้เป็นไฟระดับปานกลางนะคะคนส่วนผสมไปเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งผงโกโก้และน้ำตาลทรายละลายค่ะคนไปเรื่อยๆจนส่วนผสมละลายและส่วนผสมเริ่มเดือดนะคะพอส่วนผสมเริ่มเดือดก็ให้เราใส่ส่วนผสมของแป้งข้าวโพดและนมข้นจืดที่เราผสมไว้ลงไปค่ะจากนั้นให้เราคนส่วนผสมจนกระทั่งส่วนผสมมีลักษณะข้นหนืดและเป็นริ้วตะกร้อนะคะพอข้นหนืดดีแล้วก็ให้เราปิดไฟแล้วก็ใส่เนยลงไปค่ะแล้วก็คนต่อจนกระทั่งเนยละลายหมดค่ะคนจนกระทั่งเนยละลายหมดดีแล้วนะคะหลังจากนั้นให้นำไปวางไว้ในชามที่ใส่น้ำไว้ค่ะแล้วคนต่อเพื่อให้ซอสได้ระบายไอความร้อนออกมาค่ะวิธีนี้จะทำให้หน้าซอสของเรามันวาวแล้วก็ไม่ด้านค่ะพอซอสเย็นแล้วเราก็จะนำไปราดบนเค้กค่ะโดยแจ็คจะนำไปเทใส่เหยือกเพื่อสะดวกในการเทใส่ถ้วยนะคะเนื้อเค้กที่ได้จะมีความนุ่มฟูแล้วก็หอมมากๆค่ะหลังจากที่เราพักไว้จนเย็นแล้วเราก็จะมาราดซอสกันค่ะราดซอสในแต่ละถ้วยตามปริมาณที่ต้องการค่ะแต่ระวังอย่าให้ล้นลงมานะคะทั้งตัวเค้กและซอสนะคะถ้าใครทำเป็นเค้กปอนด์ก็สามารถทำได้ขนาด 2-3 ปอนด์ค่ะหลังจากที่เราแช่ตู้เย็นไว้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเนื้อเค้กมีความนุ่มฟูหอมแล้วก็ละมุนมากๆเลยค่ะรสชาติอร่อยแล้วก็ถูกใจมากๆเลยค่ะไม่ขมช็อกโกแลตแล้วก็ไม่หวานจนเกินไปค่ะเค้กช็อกโกแลตสูตรนี้จะทำทานเองหรือจะทำแจกเป็นของขวัญของฝากหรือว่าจะทำเป็นอาชีพเพื่อสร้างรายได้ก็สามารถทำได้ง่ายๆที่บ้านนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ